สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพวกคลิปและหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้จะนำกระจาดพลาสติกนะครับมาใช้งานครับโดยการนำมาเป็นทำเป็นลักษณะของที่จัดเก็บของในครัวนะครับสะดวกต่อการใช้แล้วก็ปิดฝาไว้นะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากกระจาดพลาสติกครับผม